สวัสดีครับพบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับวันนี้ก็มาดูน้องธันวานะครับมาเยี่ยมชมน้องธันวานะครับไอตัวน้อยนะครับเล่นดินนะครับนูนนะครับฝนสาดเข้ามานะครับเฉะเลยนะครับได้ที่เล่นดินเล่นโคลนเลยนะครับน้องธันวาเข้ามาแล้วก็ฝากร่วมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับธันวาทักทายกันครับทักทายกันเร็วทักทายครับสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับสวยครับกันเร็วครับสวยกันเร็วโอ้ยไม่สนนะครับได้ของกินแล้วไม่สนนะครับได้หญ้าได้อาหารทานแล้วไม่สนนะครับน้องธันวานะครับมาอีกแล้วนะครับพายุนะครับนู่นนะครับมาอีกแล้วมืดมาฟ้ามุนมาอีกแล้วนะครับมืดมายังคักเลยนะครับตอนนี้มาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็บรรดาช้างที่บ้านเขาอยู่ติดแม่น้ำก็พากันหนีน้ำท่วมมานะครับหนีน้ำท่วมมานะครับวันนี้ก็พาคุณตาพลายแก้วนะครับหนีพายุมาอาศัยอยู่บ้านของพลายรถถังเช่นกันนะครับวันนี้แล้วก็จะมีอีกเชือกหนึ่งนะครับอีก2เชือกนะครับที่มาอาศัยอยู่ในซุ้มทีมงานช้างป่านะครับก็จะเป็นคุณยายปูนซับกับยายดาวเรืองนะครับมาอาศัยอยู่นะครับเพราะว่าที่บ้านเขาก็น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมช้างก็ไม่มีที่อาศัยนะครับก็เลยมาขออาศัยที่ซุ้มทีมงานช้างป่ากันนะครับน้องธันวานะครับเล่นจนนะครับนู่นนะครับได้ที่เล่นนะครับสปาโคลนก็มีนะครับบ้านหลังนี้มีที่ให้สปาโคลนด้วยนะครับแล้วก็มีที่แห้งกับที่เปียกนะครับไว้สปาโคลนนะครับน้องธันวานะครับโยกย้ายสายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกเชือกหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับคุณยายพูนซับนะครับกับคุณยายดาวเรืองนะครับอยู่ฝั่งนู้นช้างที่เขาหนีน้ำท่วมมานะครับหนีน้ำท่วมมาจากหมู่บ้านของเขานะครับหนีน้ำท่วมมานะครับก็ได้มาอาศัยอยู่ด้วยกันนะครับเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันได้อาศัยซึ่งกันและกันอยู่นะครับอย่างว่านะครับคนเราเลี้ยงช้างด้วยกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับที่เขาที่เรานะครับที่เขาที่เรานะครับจะพาไปชมคุณยายพูนซับนะครับก็ยังมีคุณยายพูนซับกับคุณยายดาวเรืองนะครับเนาะตอนนี้ก็พ่อควานท่านก็ได้พามาเชือกเดียวก่อนนะครับพามาเชือกเดียวก่อนเดี๋ยวจะมาอีกเชือกหนึ่งนะครับตามมาที่หลังนะครับมาอาศัยอยู่ฝั่งนี้นะครับอาศัยอยู่ซุ้มทีมงานช้างป่าของเรานะครับเพราะว่าเขาโดนน้ำท่วมนะครับเนาะที่บ้านของเขาโดนน้ำท่วมนะครับก็ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับก็มีที่ผูกช้างนะครับก็ทำไว้หลายที่นะครับตรงนี้ก็มีตอหม้อที่1นะครับตอหม้ออยู่ตรงนี้อันนึงแล้วก็ตอหม้ออยู่ตรงนั้นอันนึงนะครับอยู่ตรงข้างๆตรงนี้อันนึงนะครับตอหม้อนะครับนี่ก็จะเป็นคุณยายพูนซับนะครับนี่นะครับก็หนีน้ำท่วมมานะครับหนีน้ำท่วมมาหมู่บ้านของเขาตรงนี้น้ำท่วมมากเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าลาดยางที่อยู่แถวทางไปตึกนะครับตอนนี้น้ำกำลังล้นขึ้นมานะครับจะได้ข้ามไปบ้านไม่ได้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะได้พักได้อาศัยอยู่นี่นะครับจนกว่านู่นนะครับตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับว่าจะได้กลับบ้านนะครับนี่ก็คุณยายนะครับก็อยู่ตามป่าตามธรรมชาตินะครับพื้นดินบริเวณนี้ไม่ค่อยแฉะนะครับเพราะว่าตอนนั้นพ่อควานก็เททรายไว้นะครับเททรายไว้ก็เลยไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่นะครับบริเวณนี้ไม่ค่อยแฉะนะครับก็ได้ให้เขาได้มาอาศัยหนีร้อนนะพึ่งเย็นนะครับเนาะอย่างว่านะครับคนเราเลี้ยงช้างด้วยกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันที่เขาที่เรานะครับที่เขาที่เราอันนี้ก็พวกควานก็ทำความสะอาดนะครับบริเวณที่หลับที่นอนของคุณยายนะครับก็ไม่ค่อยเฉะนะครับผมบอกว่าที่บ้านเขาตอนนี้น้ำท่วมมากเลยนะครับออกจากหมู่บ้านไม่ได้นะครับจะออกจากหมู่บ้านก็ต้องนั่งเรือออกมานะครับตอนนี้นั่งเรือออกมานะครับเพราะว่าน้ำชีนะครับเนาะน้ำชีจะมีแม่น้ำนะครับฝั่งนั้นนะครับหนุนขึ้นมานะครับหนุนขึ้นมาน้ำมันหนุนขึ้นมาท่วมล้นกันเลยนะครับตอนนี้ลำบากนะครับช้างที่ตอนนี้ก็พากันหนีน้ำท่วมมาเยอะนะครับหนีน้ำท่วมหนีพายุนะครับพายุโนรูไม่มีรูอะไรนะครับก็เล่นงานหนักเลยนะครับเล่นงานหนักเลยเล่นงานหนักเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าตรงบริเวณทางไปตึกเขาบอกว่าประมาณช่วงนี้รถผ่านไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำกำลังดันขึ้นมานะครับหนุนขึ้นมาหนุนหนักเลยนะครับน้ำนะครับตอนนี้นะครับนี่ก็เดี๋ยวก็จะมาอีกเชือกหนึ่งนะครับเขามาเชือกหนึ่งก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาอีกเชือกหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็มาน้ำท่วมเกินนะครับน้ำมันท่วมเกินก็จะเป็นอันตรายกับช้างนะครับเนาะจะเป็นอันตรายกับช้างได้พักได้อาศัยก็จะเป็นอันตรายนะครับก็มาอาศัยอยู่กับซุ้มทีมงานช้างป่าของเรานะครับคุณตาพลายแก้วก็หนีน้ำท่วมมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมคุณตาพลายแก้วนะครับคุณตาก็ตอนนี้ก็
มีพายุนะครับเนาะพายุก็เข้านะครับเข้าแล้วก็ช้างแก่ช้างชราอ่าโดนพายุก็อดหลับอดนอนนะครับอดหลับอดนอนก็สงสารก็ได้มาอาศัยอยู่ของคุณตาก็ อาศัยที่บ้านของคุณตาพายรถถังอยู่ก่อนนะครับเพราะว่าคุณตาพายรถถังตกมันนะครับตอนนี้ก็ตกมันเข้ามาอยู่ในบ้านไม่ได้นะครับเข้ามาอยู่ในบ้านเดี๋ยวเป็นอันตรายนะครับจะพังบ้านนะครับกลัวพังบ้านก็เลยไม่กล้าให้เขาเข้ามาอยู่นะครับก็ได้คุณตามาอาศัยหลบพายุก่อนนะครับหลบพายุก่อนนะครับคุณตาปลายแก้วนะครับก็อยู่ฝั่งนี้นะครับคุณตาปลายแก้วก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับคุณตานะครับสบายเลยนะครับวันนี้ฝนตกลงมาก็ไม่ต้องหวั่นเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเปียกเลยนะครับว่าได้อาศัยบ้านของคุณตาพายรถถังนะครับก็กราบขอบพระคุณไปยังพ่อควานแม่ควานพายรถถังด้วยนะครับที่ให้คุณตาพลายแก้วมาอาศัยมีพายุนะครับหลบพายุมาอยู่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้คุณตาพลายแก้วนะครับมาอาศัยได้หลบพายุนะครับเนาะบรรปลายชีวิตของคนเก๋นะครับก็ได้อยู่มีลมครับวันนี้ฝนตกมาก็ไม่ต้องกลัวนะครับฝนตกมาไม่ต้องกลัวตกหนักเท่าไหร่ก็ไม่หวั่นนะครับบริเวณที่เราอยู่มันจะเป็นพื้นที่สูงนะครับน้ำจะไม่ท่วมนะครับบริเวณนี้บริเวณตรงนี้น้ำจะไม่ท่วมถ้าน้ำท่วมหมู่บ้านตากลางจมหมดนะครับบริเวณนี้ถึงท่วมนะครับถ้าน้ำท่วมบ้านตากลางหมดนะครับบริเวณนี้ถึงท่วมนะครับเพราะว่าบริเวณที่พ่อควานอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่สูงนะครับพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับบริเวณนี้คุณตาก็ได้มาอยู่ใต้ร่มได้มาตอนขึ้นบ้านใหม่ก็มาขึ้นบ้านใหม่ให้พระรถถังนะครับพอขึ้นบ้านเสร็จแล้วก็ได้มาอาศัยพักนี่นะครับโอ้ยดีนะครับแม่ควานพระรถถังนะครับยายใจผงนัวต้องต้อนรับอย่างดีนะครับเดี๋ยวต้องตัดหญ้ามาให้นะครับเพราะว่ามาเป็นเกียรติในงานนะครับมาเปิดบ้านเลยนะครับมาเปิดบ้านมานอนค้างที่บ้านให้นะครับแม่ควานพระรถถังต้องบริการเต็มที่นะครับต้องบริการเต็มที่ใจต้องบริการเต็มที่เด้อตัดหญ้ามาให้ด้วยเด้อเขามาอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้นะครับในบ้านแล้วนี่คุณตานะครับนู่นนะครับดูนะครับองคลักษ์นะครับพิทักษ์ช้างองคลักษ์พิทักษ์ช้างนะครับไปนั่งไปมองนะครับช้างเชือกนี้ของใครเนาะทำไมไม่เคยเห็นน้องโคกนะครับน่าจะงงนะครับว่าช้างเชือกนี้ไม่เคยเห็นอยู่ที่ไหนเนาะไม่เคยเห็นเลยมานั่งมองนะครับมานอนเฝ้าเลยนะครับนี่มานอนออกกล้องข้างหน้าเลยนะครับนอนเฝ้าเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นนะครับเนาะเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นคุณตานานแล้วนะครับไม่เคยเห็นนานแล้วไม่เคยเห็นหลายเดือนแล้วนะครับก็อาจจะว่าอย่างเหมือนคนเรานะครับที่แบบจากกันไปหลายๆวันหลายๆเดือนนะครับไม่เคยเห็นหน้ากันก็จะถามคราวกันนะครับน้องโคก็ไปนั่งดูคุณตาเลยนะครับนั่งเฝ้าคุณตาเลยนะครับนี่นะครับยังมีอีก3 เชือกอีก3 ตัวนะครับ3 ตัวเดี๋ยวไปนอนเฝ้าเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เป็นองครักษ์พิทักษ์คุณตาเด้อใครเข้ามาหาคุณตาก็ต้องผ่าน4 ตัวนี้ก่อนนะครับผ่าน4 ตัวนี้ก่อนนะครับไม่รู้จะกัดเขานะครับแต่เห่าอย่างเดียวนะครับแต่อย่าให้นอนหลับนะครับนอนหลับแล้วก็ขโมยเดินข้ามจมูกก็ไม่รู้เรื่องนะครับไม่ตื่นนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากร่วมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับมาชมคุณตานะครับบ้านก็จะมาตรฐานอยู่นะครับบ้านเสาไม้นะครับเป็นเสาไม้เพราะว่าที่ใช้เสาไม้ก็กลัวเวลาฉุกเฉินนะครับเนาะเผื่อสมมุตินะครับเสาไม้ก็อาจจะแข็งแรงกว่าเสาเหล็กนะครับคุณตาก็ได้มาดีใจนะครับดีใจที่คุณตาได้มาอาศัยบ้านนะครับเพราะว่าบ้านคุณตาก็กำลังสร้างนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็คือยังไม่มุงหลังคานะครับช่างก็ยังไม่มามุงหลังคาให้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับเมื่อฝนตกน้ำท่วมเส้นทางที่ช่างจะมาบ้านเราก็ปิดขาดเลยนะครับตัดขาดจากโลกภายนอกไปแล้วมาไม่ได้เลยนะครับถ้าจะมาก็ต้องอ้อมนู่นนะครับเส้นท่าตูมเส้นสตึกนะครับต้องอ้อมมานะครับอ้อมมาถึงจะเข้ามาได้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าช่างเขาจะมามุงให้ตอนไหนนะครับตอนนี้ก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก็มีที่พักที่อาศัยแล้วก็โอเคนะครับถือว่าคุณตาได้มามีที่พักที่อาศัยหลบแดดหลบฝนนะครับส่วนคุณตาพายรถถังก็ตกมันนะครับตอนนี้ตกมันอยู่นะครับก็ไม่กล้าพาคุณตาเข้ามาผูกในบ้านนะครับเพราะว่าเวลาตกมันคุณตาก็นิสัยก็โอเคนะครับนิสัยก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับกลัวพังบ้านพังอะไรนะครับกลัวเป็นอันตรายกับช้างนะครับก็ไม่กล้าพามานะครับก็ให้อยู่ในป่านะครับให้อยู่ในป่าส่วนคุณตาพลายแก้วก็โดนน้ำก็บางทีก็อาจจะสั่นบ้างนะครับเพราะว่าช้างแก่ช้างชรานะครับเนาะช้างแก่ช้างชราช้างมีอายุนะครับธรรมดานะครับช้างมีอายุแล้ว
ช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวช้างทุกๆท่านนะครับที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าก็ลำบากกันนะครับเนอะฝนตกยิ่งตอนนี้พายุตกฝนมาหลายวันแล้วนะครับเป็นอาทิตย์นะครับ2-3 อาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยยังไม่ให้หยุดสักทีนะครับแต่ก็ลินมาเรื่อยๆนะครับบางครั้งก็หนักบางครั้งก็ไม่หนักนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวช้างทุกๆท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพช้างแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับให้ดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้พวกควานก็จะขออนุญาตนะครับจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ